ถออร่า07หลังคาแก้วร้อนไหมไปดูกันหลังคาแก้วพาโนรามิกขนาดใหญ่ยาวตั้งแต่ด้านหน้าจนกลางท้ายหลังจากที่น้องดาได้ขับมาแล้วนะคะหลังคาของออร่า07หลังคาแก้วไม่ร้อนอย่างที่คิดนะคะเพราะว่าหลังคาแก้วของเรานะคะมีฟิล์มเคลือบกระจกมาอยู่แล้วค่ะกันความร้อนกันรังสี UV ของแดดได้ค่ะสนใจทดลองขับออร่า07สามารถมาหาน้องดาได้ที่